เคยรู้สึกไหมคะว่าของบริษัทหายจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วเมาส์หายไปตัวหนึ่งก็แค่ซื้อใหม่คีย์บอร์ดเสียก็เบิกอันใหม่มาใช้พอถามหาคนรับผิดชอบก็ไม่มีใครรู้ว่าของชิ้นนั้นใครเป็นคนใช้ล่าสุดหรือหายไปตอนไหนเรื่องมันก็เลยเงียบไปจริงๆแล้วปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะแต่มันคือสัญญาณของวัฒนธรรมองค์กรที่ยังไม่มีระบบมาช่วยสร้างจิตสำนึกร่วมกันพอไม่มีขั้นตอนที่ชัดเจนในการเบิกคืนหรือแจ้งซ่อมความรับผิดชอบต่อของส่วนรวมมันก็เลยไม่เกิดค่ะถ้าอยากรู้ว่าระบบที่ดีจะช่วยสร้างวัฒนธรรมการดูแลของในทีมได้อย่างไรลองฟังคลิปถัดไปดูนะคะ